ผมเพียนครับเป็นดอกเงินครับตัวนี้เปิดแค่ของดอกลูกค้านะครับแต่ฟังนี่เป็นของพี่อาร์นะครับเดี๋ยวมาลองฟังของพี่อาร์บ้างครับเมื่อกี้เป็นของ FS นะครับอันนี้เรื่องจริงครับผมไม่ได้โกหกครับตอนนี้ MS ครับผม